สุภาษิตเขาว่างัวหายล้อมคอกส่วนผมยุบรอบคันแล้วทำกันชนพอมีรถมันต้องแต่งถ้าไม่แต่งก็เหมือนหญิงไม่มีคิ้วแต่จะซื้อมาแต่งมันก็ไม่เท่นะครับเพราะมีคนเหมือนรถช่างมันต้องวันพีซหนึ่งเดียวในโลกตามสูตรเดิมนะครับเริ่มจากการออกแบบเพื่อการตัดเหล็กที่มีประสิทธิผลสูงสุดเริ่มจากกันชนหลังที่ใช้เหล็กฉากขนาด2นิ้วและเหล็กกล่อง2นิ้วส่วนใหญ่จะตัดงอที่45องศาปรับองศาไฟเบอร์ตัดเหล็กที่ 22.5 องศาใช้ไม้บรรทัดวัดแบบแล้วตัดไปเลยไม่ต้องกลัวยังไงมันก็เบี้ยวของแต่งที่ดีมันต้องมีประโยชน์เสริมบันไดเหยียบท้ายกระบะให้ขึ้นลงง่ายๆระยะต่างๆให้ดูในแบบนะครับจะเข้าใจง่ายกว่าและจะได้ปรับขนาดให้เข้ากับรถได้บางทีอาจจะมีไอเดียเสริมให้สุดยอดกว่านี้ก็ได้ Thank you.
ส่วนสีก็พ่นหรือทารองพื้นแล้วกลิ้งสีระเบิดไปเลย เพื่อกลบเกลื่อนความเรียวของเราหลายคนอาจคิดว่าทำยากซื้อง่ายกว่านั่นก็ไม่ผิดนะครับเพราะคนเรามันมีความถนัดที่แตกต่างกันแต่ถ้าเราได้ลองทำของใช้เองถึงมันจะเบี้ยวแต่เราก็จะภูมิใจมากนั่งมองได้เป็นชั่วโมงเลยลืมความสมบูรณ์แบบบ้างนะครับชีวิตจะสนุกขึ้นอีกเยอะสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ